สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับกิจกรรม Learning at Home กับทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมาวันนี้นะคะครูกอล์ฟก็จะมาชวนทุกคนนะคะทำขนมง่ายๆนะคะช่วงที่เราอยู่บ้านแบบนี้นะคะนั่นก็คือ Oreo Cheesecake นั่นเองนะคะซึ่งเป็นขนมที่เป็นของโปรดของเด็กๆหลายๆคนหรือว่าผู้ชมหลายๆคนนะคะรวมทั้งครูกอล์ฟด้วยนะคะก็ชอบขนมชนิดนี้นะคะก่อนอื่นเลยนะคะเรามาทำความรู้จักกับส่วนผสมของ Oreo Cheesecake กันวันนี้นะคะว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะพระเอกของเราก็คือขนมโอรีโอนะคะครีมชีสนะคะวิปปิ้งครีมค่ะเนยละลายนะคะมีนมข้นหวานนะคะสำหรับทำให้ครีมชีสของเรานั้นมีรสหวานนะคะแต่ถ้าบ้านไหนนะคะไม่ชอบนมข้นหวานอาจจะเติมน้ำผึ้งนะคะลงไปได้นะคะโยเกิร์ตนะคะแต่ถ้าไม่ชอบกลิ่นโยเกิร์ตนะคะอาจจะใช้เลมอนนะคะหรือว่ามะนาวไทยๆแบบนี้ก็ได้นะคะเมื่อรู้จักกับส่วนผสมกันแล้วนะคะต่อมาเรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันบ้างนะคะว่ามีอะไรนะคะอย่างแรกเลยนะคะก็จะมีถุงมือนะคะมีถุงซิปนะคะแบบนี้นะคะมีไม้นะคะสำหรับบดนะคะขนมนะคะหรือถ้าไม่มีนะคะก็อาจจะใช้ไม้ตีพริกก็ได้โถนะคะสำหรับผสมตัวครีมชีสนะคะมีไม้พายนะคะมีตะกร้อมือแบบนี้นะคะแล้วสุดท้ายเลยนะคะก็คือชามนะคะหรือว่าถ้วยนะคะสำหรับใส่ขนมนะคะซึ่งอาจจะใช้ถ้วยแก้วหรือว่าถ้วยพลาสติกแบบนี้ก็ได้ตามที่เด็กๆหาได้ที่บ้านนะคะเมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วส่วนผสมพร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันเลยค่ะซึ่งขั้นตอนแรกนะคะเราจะทำส่วนของฐานกันก่อนนะคะซึ่งทำจากตัวโอรีโอนะคะตัวคุกกี้แบบนี้นะคะขออนุญาตใส่สวมถุงมือก่อนนะคะก่อนทำขนมนะคะเพื่อความสะอาดนั่นเองนะขั้นตอนแรกนะคะเราจะนำคุกกี้นะคะมาแบ่งออกเป็น2ชิ้นแบบนี้นะคะแล้วก็นำส่วนที่เป็นครีมนะคะเป็นไส้ตรงกลางนี้ออกก่อนนะคะคือเราจะเอาเฉพาะส่วนที่เป็นตัวคุกกี้นะคะใส่ลงไปในถุงซิปนะคะถุงซิปก็ทำไปจนหมดเลยนะคะก็วันนี้เราก็จะใช้โอรีโอ1ถุงนะคะประมาณ100 กรัมนะคะ100 กรัมก็จะได้ขนมประมาณ1ถ้วยนะคะค่ะหลังจากที่เรานะคะนำไส้ของคุกกี้นั้นออกไปนะคะเราก็จะเอาส่วนของคุกกี้นะคะมาบี้นะคะมาบดนะคะให้ละเอียดเลยนะคะก็เดี๋ยวใช้มือนะคะกดนะคะเพื่อทำให้คุกกี้นั้นกลายเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะก็เราก็จะบดจนคุกกี้นั้นละเอียดเลยนะคะกลายเป็นผงเล็กๆนะคะก็ใช้ไม้นะคะนวดแป้งนะคะค่อยๆบดนะคะให้ขนมนั้นละเอียดนะคะก็นะคะหลังจากที่เราบดนะคะจนคุกกี้นั้นนะคะกลายเป็นผงแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะเทนะคะออกจากถุงซิปนะคะเพื่อทำการผสมกับเนยที่เราละลายไว้นะคะเพื่อทำเป็นส่วนของฐานนะคะก็เทใส่ชามผสมนะคะเติมนะคะในส่วนของเนยนะคะที่ละลายไว้แล้วนะคะเนยนะคะก็จะทำหน้าที่เหมือนกาวนะคะที่จะเป็นตัวเชื่อมนะคะให้ตัวคุกกี้ที่เราบดนะคะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะทีนี้เราก็ใช้ช้อนนะคะคนนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะให้เนยกับตัวผงนะคะคุกกี้นะคะที่เราบดนั้นให้เข้ากันนะคะซึ่งเนยนะคะที่ครูก๊อฟใช้วันนี้จะเป็นเนยเค็มนะคะเพราะว่าวันนี้เราอยากให้ตัวของฐานนะคะที่เป็นคุกกี้นะคะมีรสชาติเค็มตัดกับส่วนที่เป็นครีมชีสที่มีรสชาติหวานมันนะคะ
จะได้ไม่เลี่ยนจนเกินไปเวลาที่รับประทานค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำใส่ถ้วยนะคะที่เราจะใช้ในการเสิร์ฟนะคะก็วันนี้ใช้ถ้วยแก้วนะคะเด็กๆจะได้เห็นชัดเจนนะคะกดนะคะให้เนื้อของคุกกี้นั้นนะคะแน่นนะคะแล้วก็มีผิวหน้าที่เรียบเสมอนะคะเวลาที่มองมาจากด้านข้างนะคะก็จะสวยงามนะคะเป็นชั้นนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำถ้วยนะคะที่เราใส่ตัวของฐานเนี่ยนะคะไปเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะประมาณสัก30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะเพื่อให้เซตตัวขึ้นนะคะเวลาที่เราเทครีมชีสเนี่ยครีมชีสจะได้ไม่ไหลลงไปข้างล่างนะคะในส่วนของฐานนะคะเดี๋ยวเราเอาไปใส่ในตู้เย็นกันค่ะคราวนี้นะคะเราก็จะมาทำส่วนของครีมชีสกันนะคะซึ่งก็จะใช้ครีมชีสนะคะ100 กรัมนะคะก็เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วก็พักให้ครีมชีสนั้นคลายตัวเพื่อจะได้ตีได้ง่ายๆนะคะแล้วก็จะมีวิปปิ้งครีมนะคะแบบนี้นะคะ100 กรัมนะคะแล้วก็ถ้าเราชอบนะคะรสเปรี้ยวเราอาจจะเติมโยเกิร์ตหรือว่าเลมอนแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็มีนมข้นหวานนะคะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะด้วยการตีครีมชีสนะคะตีครีมชีสใช้ตะกร้อมือนะคะค่อยๆนะคะหรือถ้าบ้านไหนนะคะมีเครื่องผสมอาหารนะคะอาจจะใช้เครื่องผสมอาหารไฟฟ้าช่วยก็ได้นะคะก็จะย่นระยะเวลาในการตีครีมชีสนะคะก็จะแบบนี้นะคะซึ่งขั้นตอนการตีครีมชีสนะคะจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะประมาณสัก10-15 นาทีนะคะกว่าจะได้ครีมชีสออกมาดังนั้นแล้วเนี่ยเด็กๆอาจจะให้ผู้ปกครองนั้นช่วยทำนะคะในบางขั้นตอนนะคะในการตีครีมชีสเพราะว่าลักษณะของครีมชีสเนี่ยเราจะต้องตีนะคะจนเนื้อของครีมชีสเนี่ยฟูแล้วก็นุ่มนะคะนี่เราก็จะเติมตัววิปปิ้งครีมนะคะลงไปก็จะค่อยๆนะคะตีตัวครีมชีสนะคะให้ฟูขึ้นนะคะค่ะเมื่อเรานะคะตีครีมชีสนะคะกับวิปปิ้งครีมเข้ากันแล้วนะคะทีนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนการปรุงรสชาตินะคะของครีมชีสนะคะก็เดี๋ยวเราจะใช้นะคะนมข้นหวานนะคะประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะคะก็ความหวานก็ขึ้นกับเด็กๆเลยค่ะว่าอยากให้ครีมชีสนะคะมีรสชาตินะคะหวานมากหวานน้อยนะคะก็อันนี้ใช้ประมาณ2 ช้อนโต๊ะแล้วก็คนนะคะให้เข้ากันนะคะซึ่งในสูตรนี้นะคะเดี๋ยวครูก๊อฟจะใช้โยเกิร์ตนะคะรสธรรมชาตินะคะประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็เรานะคะก็จะใช้ส่วนที่เป็นไส้ครีมนะคะของตัวคุกกี้ที่เราทำในขั้นตอนแรกจำได้ไหมคะว่าเราเก็บนะคะในส่วนของไส้ครีมนั้นไว้นะคะก็จะใส่ลงไปด้วยนะคะก็เป็นการเพิ่มนะคะสีสันนะคะให้กับตัวครีมชีสนะคะว่าให้มีสีของน้ำตาลนะคะแล้วก็กลิ่นของนมนะคะเพิ่มขึ้นมานะคะในส่วนของครีมชีสนะคะหากน้องๆนะคะอยากให้นะคะมีรสชาติความกรุบกรอบนะคะของตัวคุกกี้นะคะอาจจะบิดคุกกี้นะคะใส่ลงไปด้วยก็ได้นะคะโอเคพอทุกอย่างนะคะเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะแบบนี้นะคะเราก็จะนำมาตักนะคะใส่ส่วนของด้านบนนะคะเป็นหน้านะคะของตัวขนมนะคะก็ตักใส่เลยนะคะแบบนี้นะคะก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะหลังจากนี้นะคะเราก็จะนำส่วนนะคะของครีมชีสที่เราใส่ลงไปในถ้วยนะคะไปใส่ในตู้เย็นนะคะประมาณ30 นาทีถึง1 ชั่วโมงหรือว่าจนกว่าที่เราจะรับประทานนะคะคือขนมโอริโอชีสเค้กถึงเวลาที่เราจะรับประทานค่อยเอาออกมาจากตู้เย็นก็ได้นะคะเดี๋ยวเราเอาขนมไปแช่ตู้เย็นกันค่ะ
ค่ะหลังจากนะคะที่เราเอาขนมออกมาจากตู้เย็นนะคะขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือการตกแต่งหน้าขนมนะคะเราก็จะใช้คุกกี้นะคะมาบิดนะคะเป็นชิ้นนะคะแล้วก็โรยนะคะหรือว่าเสียบลงบนหน้าขนมนะคะให้แบบนี้นะคะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับการทำโอรีโอชีสเค้กถ้วยจิ๋วในวันนี้นะคะก็มาติดตามนะคะกิจกรรม Learning at Home กับทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ครูก๊อฟต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย